ดราม่า Coffee Date อ๋อ เห็นแล้ว แต่ว่าดูไม่จบ งั้นเราจะมาดูกันให้จบ ซึ่งไอคลิป Coffee Date เนี่ยเป็นคำแนะนำของผู้หญิงท่านหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะฮะ เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งออกมาให้คำแนะนำกับการวางตัวการเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า พอเขาออกคลิปแนะนำ Coffee Date มาปุ๊บเนี่ยเกิดกระแสตีกลับเขาก็เลยอัดคลิปที่2เพื่อเป็นการขอโทษและชี้แจงความถูกต้องอันนี้เพื่อเป็นธรรมให้กับทางคนนำเสนอเราจะมาดูทั้ง2คลิปไปด้วยกันแล้วก็บอกในมุมมองของเราแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคนทำ react คลิปนี้เยอะเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงที่เห็นด้วยกับผู้หญิงที่ไม่เห็นด้วยอันนี้เราพูดในมุมของผู้ชายแล้วกันผมไม่ได้บอกว่าเราถูกนะแต่ว่าเป็นการนำเสนออีกมุมมองนึงแล้วกันว่าในเรื่องของ Coffee Date เนี่ยเรามองยังไงเราดูคลิปพร้อมกันอันนี้คือคลิปเจ้าปัญหาคลิปตัวที่เป็นดราม่าเหตุผลที่ไม่ไป Coffee Date อีกเลยจากคุณอุ๋มเหรอคุณอุ๋มหรือคุณอุ้มเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะขออนุญาตนะคุณอุ้มเพราะว่าผมว่าประเด็นนี้มันน่าสนใจถึงไม่ go on coffee date มีคอมเมนต์หนึ่งใช่ไหมเข้ามาถามอุ้มว่าทำไมถึงไม่ไปเดทเวลาที่แบบมีคนชวนไปคาเฟ่ชวนไปกินกาแฟชวนไปดื่มชาอะไรเงี้ยทำไมอุ้มถึงไม่ไปพูดในมุมของเดทนะคะไม่ใช่ในมุมของแบบเพื่อนชวนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยการที่เราเป็นผู้หญิงมันก็เสี่ยงมากพออยู่แล้วที่เราจะต้องเอาตัวเราอะไปใช้เวลาอยู่กับใครที่เรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำอะแล้วเรารู้สึกว่าเรากว่าจะออกจากบ้านได้ค่ะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวเอฟฟอร์ตทุกอย่างอะที่เราใส่ลงไปในตัวเราไม่ใช่แค่เพื่อจะไปเดทนะแต่ในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ค่ะเราพุทเอฟฟอร์ตอะไรกับตัวเราเองบ้างอะมันทำให้อุ้มรู้สึกว่าอุ้มไม่สามารถที่จะยอมรับเงื่อนไขในการไป coffee date ได้กับผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าอยากจะคบเราสนใจจะจีบเราอยากจะทำความรู้จักกับเรามากขึ้นว่ามันเหมือนกับอุ้มไม่ให้เกียรติตัวเองมากพอถ้าเกิดว่าในทุกๆวันอุ้มดูแลตัวเองอย่างดีอุ้มพุทเอฟฟอร์ตกับตัวเองมากๆสิ่งที่อุ้มแบบกินในทุกๆวันอะมันยังเต็มไปด้วย intention อุ้มเลือกของที่อุ้มจะกินที่อุ้มทำแล้วอุ้มรู้สึกว่าอุ้มรักตัวเองจังเลยนั่นแหละมันคือสาเหตุว่าแล้วทำไมอุ้มถึงจะเปิดโอกาสให้คนคนหนึ่งที่บอกว่าอยากรู้จักคุณนะครับไปดื่มกาแฟกันครับอุ้มรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นเอฟฟอร์ตที่เขาให้มาที่มันไม่เทียบเท่ากับเอฟฟอร์ตที่อุ้มดูแลตัวเองอุ้มจึงทำแบบนั้นกับตัวเองไม่ได้อุ้มจะบอกผู้หญิงทุกคนว่าเวลาที่เราจะคบใครคนนึงจะเดทกับใครคนนึงโดยเฉพาะถ้าเราเดทกับผู้ชายอยากให้เราลองมองในมุมของผู้ชายดูบ้างถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชายคนนึงแล้วเราชอบผู้หญิงคนนี้เราจะปฏิบัติกับเขายังไงถ้าอุ้มมองในมุมของผู้ชายใช่ไหมรู้สึกว่าอุ้มยังไม่ชัวร์ว่าอุ้มชอบผู้หญิงคนนี้มากไหมอุ้มก็จะไม่อยากที่จะลงทุนไม่อยากที่จะต้องวางแผนอยากจะทำอะไรง่ายๆชิวๆเพราะว่าไม่รู้อะไม่ชัวร์อาจจะชอบก็ได้นะผู้หญิงคนนี้อาจจะแบบเปิดทางอะไรบางอย่างก็ไม่เสียหายอะไรนี่เป็นผู้ชายมันไม่เสียหายอยู่แล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าอุ้มเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจกับผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มก็คงจะชวนเขาไป coffee date แหละ1มันไม่ต้องแพลน2มันไม่เสียตังค์เยอะมันไม่ proper อะคือมัน low effort สำหรับอุ้มมันก็คุ้มค่ากับบางสิ่งที่อุ้มยังไม่แน่ใจอุ้มก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชายสามารถมาคอมเมนต์กันได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณจะกล้าเม้นต์กันหรือเปล่าไม่รู้ว่าแค่มันเป็นความคิดเห็นของอุ้มนะคะมันไม่มีผิดมีถูกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกคนแค่มันเป็นมุมมองของอุ้มว่าเหตุผลของอุ้มทำไมอุ้มถึงไม่ go on coffee date ever again นะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยไปตอนอยู่อังกฤษก็เคยทำมาก่อนเราก็รู้สึกว่ามันไม่ worth it อะเราควรจะเป็น dream girl ของใครสักคนเมื่อนั้นน่ะชีวิตเราจะสบายนะชีวิตเราจะดีขึ้นเขาจะดูแลเราอย่างดีเมื่อเราเป็นผู้หญิงในฝันของเขาเพราะฉะนั้นไม่มีผู้ชายที่ไหนค่ะที่เห็นผู้หญิงคนนึงเป็นผู้หญิงในฝันของเขาแล้วบอกว่าโอ้ผู้หญิงในฝันที่ผมอยากจะมีไว้ข้างๆตัวอยากจะดูแลอย่างดีเพราะฉะนั้นผมจะพาเขาไปดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ใช่อ่ะแค่นั้นแหละค่ะนี่คือสาเหตุว่าทำไมอุ้มถึงไม่ go on coffee date พอเราโตขึ้นมาแล้วเราเริ่มมีการดูแลตัวเองที่มากขึ้นเริ่มรักตัวเองเริ่มเห็นใจตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆอ่ะมันจึงเป็นอะไรที่อุ้มไม่ยอมรับมันอีกแล้วประมาณนี้ค่ะอันนี้ตัวแรกที่มีคนถกเถียงกันเยอะแต่ว่าก่อนที่เราจะแสดงความคิดเห็นของเราไปฟังตัวที่2ตัวนี้อันนี้คือหลังจากที่เริ่มมีทัวร์ไปลงเริ่มมีคนมองต่างเริ่มมีคนแสดงความคิดเห็นเกิดมาเป็นคลิปนี้พี่บงเฮ้ยที่ทุกคนไป coffee date กันน่ะบอกว่ามันคือการไปเดทที่ปลอดภัยและสามารถชิ่งได้เพราะเราไปเจอกับคนที่เราไม่รู้จักตี5:39 40 นาทีอุ้มนอนไม่หลับค่ะเนื่องจากโพสต์ที่ลงไปเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่อง coffee date เห็นข้อมูลจากคอมเมนต์ประมาณ 80-90% อย่างเงี้ยมันทำให้อุ้มมาเห็นว่าอ้าวคนเล่น dating app เยอะมากคือ majority ของคนที่เข้ามาคอมเมนต์คือคนที่เล่น dating app ทีนี้อุ้มก็ต้องขอโทษด้วยว่าตอนที่ทำคลิปนั้นออกมาอุ้มลืมนึกใน scenario ของการเจอกันผ่าน dating app ไปเลยเพราะว่าตัวอุ้มเองไม่ได้คุ้นเคยกับการอยู่ในซีนนี้แหละซึ่งมันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะที่อุ้มออกมาพูดเรื่อง coffee date แบบว่าอุ้มไม่ไปอยากจะมาพูดกับผู้หญิงก่อนอยากจะมาบอกผู้หญิงทุกคนว่า I'm not here to be your enemy เราไม่ได้มาตรงนี้เพื่อที่จะแข่งขันกันแล้วบอกว่าใครดีกว่าใครไม่ดีกว่า we look out for each other ผู้หญิงด้วยกัน
ช่วยดูแลกันคือถ้าเกิดว่าคุณได้ติดตามช่องอุ้มจริงๆคุณจะเห็นว่าอุ้มให้คำปรึกษากับผู้หญิงทำฮีลิ่งให้ผู้หญิงแล้วทำมา4 ปีแล้วอุ้มได้เห็นความเจ็บปวดของผู้หญิงหลายๆคนที่เมื่อได้รักใครสักคนหนึ่งอะเราให้ทั้งหมดจริงๆจนบางครั้งเราสูญเสียตัวเองไปเลยเราเสียศูนย์ด้วยในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับการที่คุณจะออกไปเจอกับใครสักคนหนึ่งคุณพร้อมที่จะเสี่ยงที่จะเจอกับคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนและไม่รู้จักมาก่อนเพื่อที่จะมีแฟนหรือมีความรักอุ้มมองว่ามันไม่ผิดในเมื่อทุกคนคอมเมนต์มาเรื่องความปลอดภัยทั้งนั้นเลยอะเราทำยังไงให้มันปลอดภัยมากขึ้นกว่านี้ดีอะเฮ้ยเมคชัวร์ได้ว่าคนนี้คือมีตัวตนจริงๆ1แล้วก็เป็นคนที่พอจะใช้ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือช่วยกันคิดเฉยๆนะจะวิดีโอคอลกันก่อนไหมลองคุยกันก่อนนะตรงปกใช่คนเดียวกันกับในรูปคนเดียวกันกับในโปรไฟล์คุยกันรู้เรื่องเข้าใจดูคลิกกันอยากจะเจอกันต่อค่อยไปเจอกันไหมอีกอย่างหนึ่งคืออุ้มจะเช็คโซเชียลมีเดียแล้วลองทักเขาไปในโซเชียลมีเดียซิใช่คนเดียวกันไหมที่ตอบคุณมามีเพื่อนเยอะไหมแล้วเพื่อนเขาเป็นยังไงและสิ่งที่เขา follow คืออะไรบอกคนรู้จักที่รักเราที่เป็นห่วงเราจะ be there for us ได้ในเวลาที่มันมี emergency อะไรก็ตามคือส่วนตัวอุ้มเองอะอุ้มหัวโบราณปะวะอุ้มรู้สึกว่าการที่เราเจอกับใครที่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนรู้จักเป็นตัวเป็นตนกันมาก่อนคนนั้นเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆอยู่ในสังคมที่เรารู้จักคนนั้นอะมีที่มาที่ไปอะคือถ้ามัน track back ไปอะเราจะยังเจอคนที่รู้จักเขาว่าเขาทำงานที่ไหนเขาเป็นใครรู้ว่าเขามีนิสัยประมาณไหนมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเสี่ยงที่อุ้มจะเสี่ยงรับได้ในการจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งอุ้มเคยเล่น dating app นั้นวัย20ช่วงที่ไปอยู่อังกฤษก็แบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากมีแฟนมากลองเล่นดูแต่พอมันเล่นไปอะมันรู้สึกไม่ชอบตัวเองรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์อุ้มมันอาจจะอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าอุ้มมองว่ามันเป็นเรื่องของเทสเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกเลยแต่ถ้าคุณจะเล่น dating app use your own discernment นะคะผู้หญิงทุกคนอุ้มมองว่ามันเสี่ยงไม่ได้มองว่ามันไม่ดีอุ้มเชื่อว่าทุกคนดูแลตัวเองได้และทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองกันทั้งนั้นอุ้มมองว่าการอยากมีความรักมันไม่ผิดนะแต่อุ้มมองว่าเราอยากมีจนเกินไปจนเราพร้อมที่จะเสี่ยงผู้หญิงอะphysically เราสู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วนะส่วนผู้ชายทุกคนเอง you know how to take care of yourself ผู้หญิงหลายๆคนก็จะดีใจนะถ้าเกิดว่า you can make us feel safe ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและ take care พวกเราได้เหมือนกันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่ได้อยากให้คนออกมาเถียงกันคนนี้อะไรแล้วนี่คือ gold digger แล้วนี่คืออะไรมันตีความได้หลายแบบมากแต่ส่วนใหญ่เราจะตีความจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาบางอย่างมันออกมาจากความเจ็บปวดอะอุ้มว่าเรามาช่วยกันดีกว่าค่ะมาช่วยกันให้พวกเรามีความสุขขึ้นดูแลกันและกันได้มากขึ้นทั้งผู้หญิงดูแลผู้หญิงกันเองผู้ชายดูแลผู้หญิงหรือผู้หญิงดูแลผู้ชายใครที่ดูอยู่แล้วเล่น dating app ด้วยมีทิปหรือทริคอะไรที่จะมาแชร์ให้กับคนอื่นที่เล่น dating app เหมือนกันอะมาแชร์บอกกันไว้หน่อยแล้วก็ let's look out for each other นะคะเรียบร้อยพี่บวงเอาเชิญให้พี่บวงก่อนนะ ผมพูดตามตรงเลยนะ ผมว่าผมเป็นคนที่ประสบการณ์การออกเดทน้อยมากเพราะฉะนั้นผมคงไม่สามารถให้ความเห็นเรื่องนี้ได้เท่าไหร่หรอกคือชีวิตเนี้ยผมมีแฟนคนแรกอายุ30แล้วก็เป็นแฟนคนเดียวแล้วผมเคยไปออกเดทเนี่ยผมนับนิ้วได้เลยเอาตรงๆเลยผมไม่มีประสบการณ์ถึงขนาดว่าบางทีผมยังแยกไม่ออกเลยว่าอันนี้คือเฮ้ยเรามาเดทกันใช่ไหมหรือว่าเราแค่แบบก็มานั่งกินข้าวกันอ่ะมาแบบว่าเนี่ยพี่บิ๊กเข้าใจไหมว่าผมไม่มีประสบการณ์ถึงขนาดบางครั้งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ชื่ออะไรถึงจะคุริฟายเป็นเดทวะบางทีเนี่ยเราโทรไปชวนผู้หญิงอะบอกเฮ้ยเธอไปกินข้าวกันไหมเนี่ยวันนี้ว่างไปกินมื้อนี้กันตรงนี้นะในหัวผมอะผมคิดว่ามันเป็นเดทแล้วแต่ในหัวผู้หญิงอะเขาก็มองว่าแบบอันนี้ก็ชวนไปกินข้าวเข้าใจพี่บวงสำหรับผมว่าผมไม่มีประสบการณ์ถึงขนาดนั้นผมก็เลยพูดไม่ได้ผมว่าผมไม่คุริฟายเชี่ยไม่มีความรู้ที่จะพูดเลยไม่รู้จะพูดยังไงงั้นมันก็มาอยู่ที่ผมหมดเลยทั้งคณะเนี่ยผมไปเติมน้ำก่อนคือเอางี้ผมคิดว่าพี่บิ๊กมีประสบการณ์มากกว่าผมเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้มันเป็นในมุมที่ว่าผมถามได้ไหมได้เพราะอย่างแบบไอ้คำถามตะกี้แหละที่ว่าแยกยังไงว่าอันนี้ไปเดทนะคือในฐานะคนชวนน่ะเราต้องย้ำหรือเราต้องบอกหรือเปล่าว่าอันนี้คือการเดทเพราะว่าสำหรับผมอะถ้าสมมุติผมไม่บอกบางทีมันเป็นคำถามที่มันอยู่ในใจผมว่าอันนี้เรามาเดทหรือเปล่าวะอันนี้คือเขาคิดว่าเราจีบเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมพยายามจะตอบให้มันแฟร์และครอบคลุมมากที่สุดแล้วมันเป็นจุดยืนเดิมในมุมมองความสัมพันธ์ที่ผมพยายามจะแชร์กับคนในช่องนี้หรือกับพี่บวกมาตลอดว่าพอมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากมันหลากหลายในขณะที่ว่าความถูกต้องของคนกลุ่มหนึ่งมันเอาไปใช้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้บางคน require การเดทที่เป็น proper เป็นพิธีการคนอีกกลุ่มหนึ่งมันไม่ต้องมีเหี้ยอะไรก็ได้พี่บวงเรียกว่าเดทไหมยังไม่รู้เลยแล้วมันเกิดขึ้นกับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงและทุกเพศมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนมันชอบสไตล์ประมาณไหนความหลากหลายทางจริตนิยมของการมีความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นแค่เฉดแล้วกูไม่ได้มองว่ามันเป็นเฉดขาวไปดำนะกูมองมันเป็นวงสีอะพี่บวกเฮียแม่งมีหลายสีมากแล้วมันมีสีตรงข้ามคู่สีที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถใช้แนวคิดนี้ไปใช้แอพพลายกับทุกคนได้อันเนี้ยผมยังคิดแบบนี้มาตลอดว่ามึงมีโซนมึงมีทางของมึงก็ต้องอยู่ในทางของมึง
ถ้าเกิดว่ามึงอยู่ในทางของมึงอะมันก็จะมีวิธีการทำที่มันถูกต้อง แต่ว่าวิธีการของมึงมันใช้แอพพลายกับคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ คนอีกกลุ่มหนึ่งจะมองว่าเอ้ามึงทำเชี่ยอะไรมันแปลกๆแล้วอย่างในกรณีของคุณอุ้มที่เสนอเนี่ยผมไม่ได้มองว่าคุณอุ้มพูดผิดผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกเลยผมก็เคยเจอคนอย่างคุณอุ้มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกชื่อถูกป่ะนะอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมว่าในมุมพี่บิ๊กมองว่าที่คุณอุ้มเขาทำคลิปเขาก็แค่อธิบายว่าเขาเป็นคนไทป์ไหนใช่ไหมใช่ผมว่าคุณอุ้มเขามีความชัดเจนในไทป์เขาแล้วเขามีการตั้งคำถามทวนด้วยหลังจากที่โดนคอมเมนต์ไปเนี่ยว่าเอ้ยอุ้มเป็นคนคอนเซอร์เวทีฟหรือเปล่าอุ้มเป็นคนหัวโบราณหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่าคุณอุ้มเป็นคนหัวโบราณเพราะว่าคนหัวโบราณจำนวนมากก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เยอะพี่บวงคนที่เป็นคนสมัยก่อนที่เขาไม่ต้องมีพิธีรีตองในการทำความรู้จักกันก็มีถ้าเกิดว่าคุณถามผมว่าคุณอุ้มเป็นอะไรผมจะเรียกว่าคุณอุ้มเป็นคนหัวสูงแต่ว่าไม่ใช่คนหัวโบราณเพราะว่าคนหัวโบราณที่หัวสูงกับหัวไม่สูงก็มีแล้วผมคิดว่าคนหัวไม่สูงมีเยอะกว่าด้วยซ้ำแล้วเมื่อค่านิยมมันเปลี่ยนไปเนี่ยถามว่ามันหายไปหมดไหมมันก็ไม่ได้หายไปหมดมันก็มีทั้งคนที่ยังหัวสูงอยู่กับคนที่เขามีค่านิยมในการนัดเจอพูดคุยกับผู้คนแตกต่างหลากหลายรูปแบบมากขึ้นทีนี้อะไรมันเยอะกว่าอะไรมัน make sense กว่าผมก็ตอบไม่ได้แกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือไม่เป็นจริตความชอบแต่ที่ผมพอจะคอมเมนต์คุณอุ้มได้ก็คือว่ามุมของคุณอุ้มมันเป็น niche market มากเนี่ยแล้วคุณอุ้มเสนอมุมมองในการพรีเซนต์ตัวเองในมุมของผู้หญิงว่าอะไรคือการที่ผู้หญิงมี value อะไรคือการที่ผู้หญิงให้ value ตัวเองและต้องปฏิบัติกับตัวเองยังไงเนี่ยแล้วมันเอาไปใช้ไม่ได้จริงกับคนส่วนมากหรือคนส่วนใหญ่มันก็เลยกลายเป็นว่าพอคนฟังแล้วมันก็จะเป็น reaction ประมาณผมนึกมีมนึงออกเลยพี่บุ๋มเคยเห็นมีมนึงไหมที่เป็นคนมุสลิมแล้วเขาพูดว่า brother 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 เคยเห็น brother คือผมว่าหลายๆคนฟังมันจะฟีลประมาณนี้คือมันเอาไปใช้กับคนอื่นไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอุ้มทำแบบนี้คุณอุ้มเป็นคนไม่ดีคุณอุ้มเป็นคนผิดผมว่าบางคนมันก็จะมองว่าฉันลงทุนกับตัวเองคุณต้องขึ้นมาเทียบระดับกับฉันแต่ว่าในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมัน normalize กันไปเยอะมากแล้วเนี่ยแล้วความสัมพันธ์มันดูเป็นเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆที่เหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในมังงะเป็นเพื่อนนัดเจอกันคือสำหรับหลายคนเนี่ยเดทมึงไม่ต้องเป็น coffee date ก็ได้บางคนอ่ะมึงไปเดินสวนสาธารณะไม่ต้องจ่ายตังค์ทั้งคู่มันยังเป็นเดทได้เลยเพราะว่าเดทมันคือการเริ่มทำความรู้จักความสัมพันธ์ทีนี้ในมุมที่คุณอุ้มบอกว่าการเริ่มทำความรู้จักหรือเดทของคุณอุ้มเนี่ยคุณต้องสตั๊ดดี้เรามาแล้วประมาณว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยเราเลือกกินของอ่ะเรายังกินของดีให้ตัวเองเลยคุณจะมาให้เราไปนั่งกินกาแฟกับคุณอ่ะคือกูก็มองว่าเอ้าไอ้เชี่ยแต่ว่าเดทอ่ะกูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามึงเป็นระดับไหนบางทีอ่ะมึงไม่ต้องเป็นคนเล่นแอปก็ได้แต่ว่ากูอาจจะเคยเจอคุณอุ้มผ่านแบบไปซื้อเซเว่นข้างบ้านด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือหน้าตาดีสะสวยแต่กูไม่รู้ว่าคุณลงทุนกับคุณสูงขนาดไหนไงแต่ผมอาจจะเป็นคนแบบว่าผมก็เป็นคนผู้ชายที่ดีนะผมขอเบอร์ไปแล้วผมกินกาแฟกันหน่อยไหมเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นบางทีความสัมพันธ์มันไม่ได้เริ่มจากการเช็คโปรไฟล์อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวอะพี่บวงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาพูดคำว่าเดทมันก็คือการทำความรู้จักกันว่ากูควรจะลงทุนกับผู้หญิงคนนี้เพิ่มมากขึ้นไหมหรือทางผู้หญิงก็มองว่าเราควรจะลงทุนหรือให้ใจกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามี value หรือเหมาะสมกับเรามากขึ้นไหมอันนี้กูว่าอันนี้คือเดทแล้วหลังจากนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการเอาใจกันเนี่ยมึงจะพาไปไฟน์ไดนิ่งไปกินอาหารฝรั่งเศสหรือมึงจะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างทางเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของจริตนิยมที่แต่ละคนก็เลือกที่จะมีกันทีนี้พอกลายเป็นว่าคุณอุ้มพรีเซนต์แบบเปิดแบบว่าผู้หญิงมีคุณค่า Coffee Date เนี่ยฉันจะไม่ไปแตะอีกเลยมันก็มาเป็น brother มันเหมือนกันอย่างนี้พี่บวงผมเคยถามเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขาเลือกผู้ชายยังไงเขาบอกว่าไครทีเรียของเขาเนี่ยเขาเลือกผู้ชายเนี่ยจะต้องสูงเกิน180ซึ่งแม้มันจะฟังดูแบบ brother แต่ว่าโอเคมันก็เป็นสิทธิ์เขาถ้าเขาจะชอบแบบนี้กูว่ามันไม่ผิดเลยที่มึงจะชอบผู้หญิงสวยมึงจะชอบผู้หญิงอวบมึงจะชอบผู้ชายสูงอะไรเงี้ยแต่พอวิธีการสื่อสารมันระหว่างการที่มึงบอกว่าฉันชอบผู้ชายที่รูปร่างสูงใหญ่กับมึงบอกว่าผู้ชายเตี้ยกว่า170เหมือนหมาอ้าวคนฟังมันก็มองคนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริตในการเลือกของคุณมันอาจจะไม่ได้เป็นสำหรับทุกคน แต่พอคุณสื่อสารกับคนโดยเฉพาะกับคนหมู่มาก หรือว่ากับสาธารณะเนี่ยพอคุณเป็น niche type ไปแล้วเนี่ยมันโดนตีกลับได้เยอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ apply ใช้กับคนอื่น แล้วผมว่ากรณีของคุณอุ้มเป็นแบบนั้นคือว่าคุณอุ้มอยู่กับตัวเองเยอะมาก แล้วศึกษาหรือสังเกตสังคมน้อยไปหน่อย มันเลยดูเหมือนเป็นความคิดเห็นที่มันค่อนข้างแคบ อันนี้คือในมุมผมพี่ผมมีคำถาม สูงไม่ถึง170ด้วยเลย เฮ้ยพี่บวกสูงเท่าไหร่ 169อ้าวเชี่ยก็อันไม่ใช่ผมพูดอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ผมไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายเตี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีคนที่มันตอบอย่างนั้นว่าใครที่เหลือเขาคือแบบนี้ แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าการวางตัวที่ถ่อมตนเนี่ย แม้คุณจะเป็นคนที่คุณ select ของให้ตัวเอง คุณมองว่าคุณเป็นคนมี value แต่การเจอกันน่ะมันไม่จำเป็นต้องเจอกันโดยการเปย์หรือการแบบโชว์พาวอะผมคิดว่าการที่คุณเป็นคนหัวสูงพูดใหม่ การที่คุณเป็นคนมี value ในการดูแลตัวเอง แต่คุณลดความหัวสูงลงเนี่ย ในมุมผู้ชายอย่างผม ผู้ชายที่แบบจนๆใส่เสื้อเห็นหัวนมเนี่ย ผมมองว่าการลดความหัวสูงมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยซ้ำแล้วคุณใช้จังหวะในการที่คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย คุณศึกษาดูใจกับคนหลากหลายรูปแบบ แล้วคุณค่อยๆเลือก มันดีกว่าคุณพรีเซนต์กับสังคมว่า กูไม่ไปละ กินกาแฟแม่งแบบแม่งกระจอกแม่งถูกไหมกูตัวกูมันแพงกว่านั้นเพราะมันมาเป็นทรงนี้มันก็แบบ brother อันนี้ผมรีไปแบบจริงใจที่สุดแล้ว โดยที่ผมดู2คลิป อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองไง แต่ว่าผมมานั่งย้อนประสบการณ์ของตัวผมเองอะตัวผมเองก็ไม่เคยไป Coffee Date นะ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมจะชวนใครไปออกเดทผมก็จะไม่ชวนเขาไป Coffee Date ซึ่งอันนี้ผมย้ำว่ามันเป็น preference ของผม เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณอุ้มเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับผมอะเวลาที่ผมอยากไปออกเดทกับใครอะผมอยากที่จะใช้เวลากับเขานานๆอะนึกออกปะกินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกันทำความรู้จัก แล้วก็แบบว่าพอกินข้าวเสร็จก็ไปหากิจกรรมอะไรทำต่อ อาจจะแบบว่าไปเดินดูอาร์ตแกลเลอรี่อะไรแบบเนี้ยคือผมไม่อยากแค่แบบว่าออกไปแล้วก็ไปนั่งกันในร้านกาแฟ แล้วก็แบบจิบกาแฟ5 นาที 10 นาทีทำความรู้จักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็แยกย้าย คือผมไม่รู้ว่า Coffee Date มันเป็นแบบนั้นเปล่าแต่ในจินตนาการผมมันเป็นแบบนั้น Coffee Date คือนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงพี่บวง หรอนั่งคุยกันเป็นชั่วโมง มึงนั่งสั่งกาแฟมาแล้วมึงทำความรู้จักแบบเห็นหน้า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก่อนหน้านี้มึงผ่านพิมพ์ มึงได้ยินเสียง แต่ว่ามึงมามี Coffee Date เพราะมึงต้องการจะเห็นสีหน้าท่าทางมัน ดูว่ามึงความสะอาดมึงเป็นยังไง การดูแลตัวเองมึงเป็นยังไงทำนองท่วงท่าในการพูดมึงเป็นยังไง เพราะว่าปกติเห็นแต่ที่พิมพ์เห็นแต่ได้ยินเสียงไงเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกผมอะแทบไม่มีประสบการณ์เลยขนาดว่าในหัวผมว่าผมยังเข้าใจว่า Coffee Date แม่งคือแบบเดทแบบเร็วๆอะแบบคนไม่มีเวลานั่งคุยกัน5 นาที 10 นาทีแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอะมันก็ไม่ต่างกับไปกินข้าวป่ะวะเพราะมันมีเวลาได้คุยกันเพียงแต่ว่า Coffee Date มันแค่แบบไม่ได้กินข้าวอะมันไม่อิ่มอะไรแบบเนี้ยคือสำหรับผมอะเวลาผมอยากจะชวนใครไปเดทอะนะผมก็จะวางแผนไว้เลยว่าผมจะไปกินข้าวกับเขาด้วยกันนั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วถ้าสมมุติว่ามันคลิกมันไปต่อกันอ่ะก็จะชวนไปแบบว่าไปนั่นแหละไปพิพิธภัณฑ์ไปนู่นไปนี่แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่โอเคกับเรามันก็ต่างคนต่างไปมันก็จบแต่มันก็ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็คล้ายๆ Coffee Date ป่ะเพียงแต่ว่า Coffee Date อาจจะลงทุนน้อยกว่าประมาณนั้นเหรอใช่คืออีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันผิดเพียงแต่ว่าผมว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยแนวคิดของคนหัวสูงเนี่ยมันน้อยลงในจำนวนของผู้คนเพราะว่าการหาคู่มันยากขึ้นการที่มึงเป็นคนเรื่องมากขึ้นมันไม่ได้เพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จของสิ่งมีชีวิตกูว่าสิ่งมีชีวิตมันก็พยายามจะลดบาร์ตัวเองให้มีโอกาสในการพบเจอและพูดคุยกับคนมากขึ้นในมุมผมส่วนในมุมผู้ชายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงมีหลากหลายรูปแบบเราก็ควรจะเลือกช้อยส์ที่มันแมทช์กับเราผู้ชายที่เขามีกำลังทรัพย์เขาจ่ายไหวให้กับคนราคาแพงให้กับตัวแม่ตัวมัมให้กับนางพญามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคุณก็เหมาะไปเจอกับผู้ชายแบบไฮคลาสคำถามคือว่ามึง valuable พอที่มึงจะเป็นนางพญาแล้วจริงหรือไม่ถ้าเกิดว่า
คุณเผยแพร่ความคิดนี้ไป แล้วมีคนแบบว่าอยากเป็นนางพญาเหมือนกันพี่บวงแต่ว่ามึงไม่ได้เป็นนางพญาเอาทีนี้มึงนั่งเกาจิ๋มยัน67เลยนะพี่บวง มันก็นะ ผู้หญิงที่ดีผู้ชายที่ดี ผมไม่รู้ว่าคุณนิยามยังไง แต่ผมว่ามีผู้ชายหลายคนที่เป็นผู้ชายที่ดี ที่เขาก็มีความกังวลว่าทุกวันนี้การดูแลผู้หญิงหนึ่งชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยเขาก็พยายามจะดูว่าคนนี้มันค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมการดูแลมันยากไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนสุภาพบุรุษเขาอาจจะเป็นคนมีศักยภาพเขาอาจจะเป็นคนพร้อมเพรียบทุกอย่างอย่างที่คุณผู้หญิงต้องการก็ได้แล้วพอคุณมาเริ่มจาก Coffee Date ไม่เอามึงก็อาจจะตัดช้อยโอกาสดีๆไปเยอะมากในชีวิตเหมือนที่มึงเลือกที่จะคบแต่ผู้ชายที่สูงเกิน180ไม่ผิดแต่ว่ามึงจะเจอไอ้แบบที่มึงชอบไหมถ้ามึงเจอมึงก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่เจอจิ๋มก็มีไว้เยี่ยวอย่างเดียวกูบอกแค่นี้เอาก็บางคนเขาก็อาจจะไม่แคร์ก็เยี่ยวต่อไปก็ไม่แคร์ตอนแรกก็ไม่แคร์พี่บวงแต่พอไป45-50มึงไปนั่งเยี่ยวจิ๋มแห้งมันก็มีน้ำตาซึมออกมากูบอกเลยกูเคยเห็นเพื่อนกัลยาณมิตรหลายคนที่โอ้โหถ้าแฟนกูต้องดงบังชินกิพี่บวงต้องแบบต้องตัวท็อปต้อง BTS ต้อง 2PM ดูสภาพตัวเองไปทุกวันนี้นั่งเกาจิ๋มไปเฮียกลายเป็นว่าไม่มีคู่มึงไม่แบบว่า reflect สะท้อนดูความเหมาะสมระหว่างตัวเรากับคู่ของเราที่เราจะไปเลือกจับแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่บางทีมึงฟังคนอื่นพูดได้แต่มึงต้องมาประเมินตัวมึงด้วยว่ามึงอยู่แบบไหนแล้วมึงจะใช้ชีวิตหาคู่ไปได้อย่างไรสำหรับผมเนี่ยคุณทำตัวเองให้ดีแล้วคุณก็โอเพนให้คุณมีโอกาสได้เจอผู้คนที่หลากหลายมันดีกว่าคุณเริ่มตัดช้อยออกไปหมดเลยโดยที่ไครทีเรียมันไม่เมคเซนส์มันไม่สมเหตุสมผลว่าจะเป็นถ้าผู้หญิงนมไม่เกินไซส์ดีกูไม่คบกูไม่เดทถ้าผู้ชายไม่สูงเกิน180กูไม่เดทถ้ามึงกินกาแฟกูไม่คุยคือกูว่าไอ้การตัดช้อยแบบเนี้ยมันไม่ใช่ทางที่มันฉลาดวะถ้าเกิดให้พูดกันแบบตรงๆไอ้เหี้ยแต่ว่ามันไม่ผิดแต่ว่า it's not a good idea brotherผมอยากจะบอกว่าไม่นะปัจจุบันนี้มันไม่ได้เกาจิ๋มจนจิ๋มแห้งหรอกปัจจุบันนี้เซ็กทอยมันก็เยอะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะผิดกฎหมายแต่เขายังขายใน Shopee กันเยอะก็มีมาตรฐานสูงแล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีคู่ก็แค่แบบว่าซื้อเซ็กทอยทีนี้เลือกขนาดได้เลยอยากจะได้สีอะไรขนาดไหนควงเร็วแค่ไหนมันก็เลือกได้ปะก็ได้แต่ผมบอกว่าสู้ของผมไม่ได้เราเซ็กทอยไอ้เชี่ยคัดติดโง่โอ้โหพรีเซนต์ตัวเองเกินไปเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาอาจจะเป็นแบบผมก็ได้ไงเขาอาจจะ prefer การช่วยตัวเองด้วยซ้ำโอเคหรืออาจจะมองว่าการช่วยตัวเองกับเซ็กมันคนละแบบกันผมเห็นด้วยผมขออภัยครับเมื่อกี้แซวเล่นมันมีประโยคนึงที่ผมอยากจะแนะนำคนทางบ้านมันเป็นคำแนะนำทางความสัมพันธ์ที่ผมเคยได้มาจากคนหนึ่งที่ nobody มากๆเลยเป็นคุณป้าคนหนึ่งที่ฮอลแลนด์คุณป้าคนนี้เนี่ยน่าจะมี70บวกแล้วผมไม่รู้เพราะฝรั่งเขาก็แก่เร็วสภาพมันดูแบบแก่แล้วแต่ว่าคุณป้าคนนี้เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งไม่กี่คนในชีวิตที่ผมเห็นแกยังมีความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับสามีของแกคือไม่ได้เปรียบเทียบกับอากงอาม่าแถวบ้านเราที่แบบแม่งด่าเขาใช่ไหมไอ้ปวงแล้วคนนึงตายไปอีกคนนึงก็บอกไอ้เชี่ยดีแล้วตายหาไปไอ้สัตว์อยู่กับกูบ้างนานกูเบื่อไม่ชิบหายเลยผมไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์แบบนี้แต่ว่าผมพูดถึงความสัมพันธ์ของผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ยังอาลัยอาวรณ์แฟนตัวเองเหมือนสมัยเด็กๆคือผมเห็นคนแบบนี้น้อยมากพี่บวงเขายังคิดถึงแฟนของเขาที่เสียไปแล้วคุณลุงหรืออากงอีกคนหนึ่งแหละแล้วผมถามเขาว่าอะไรคือคอหลักของการยึดความสัมพันธ์ของคุณมาตลอดพี่บวงเคยได้ยินคนพูดเรื่องความสัมพันธ์50-50มันเยอะถูกไหมการมีความสัมพันธ์ในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบช้างเท้าหน้าผู้ชายเทคแคร์ดูแลทั้งหมดแล้วเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในโลกแรงงานแล้วมันก็เลยมีการบริหารความสัมพันธ์ของผู้ชายบางคนที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันก็ต้อง50-50พี่บวงเคยได้ยินประมาณนี้ไหมก็ต้องแฟร์เท่าเทียม50-50แฟร์ก็ผัดกันออกผัดกันดูแลอะไรเงี้ยผมคิดว่าแนวคิดนี้เนี่ยมันมีเหตุมีผลจากสถานการณ์ในปัจจุบันในยุคสมัยปัจจุบัน
แต่ว่ามันไม่ practical หรือมันใช้ได้ยากในความเป็นจริง จากคนที่มีความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์โดยเฉพาะที่มันเป็นทีมเวิร์กของแฟนหรือคู่ชีวิตเนี่ยพอมันเป็น50-50แล้วอะมันอยู่กันยากมากพี่บงเพราะว่ามันไม่ใช่เพื่อนร่วมงานในมันไม่ใช่แบบเพื่อนในหอในอะถ้าเกิดมันเป็นเพื่อนแบบรูมเมทกูอะแล้วมึงจะมา50-50กับกูเหี้ยมันเข้าใจได้ แต่พอมึงเป็นคู่ชีวิตอะ50-50มันยาก ทีนี้คนมันก็เลยพยายามมาถกเถียงว่า แล้วตัวเลขไหนมันถึงจะเหมาะสมล่ะ ซึ่งคำตอบของผมก็เหมือนเดิมตอนแรกพี่บวง มันขึ้นอยู่กับคอนดิชันชีวิตของมึงว่า คู่ของมึงอ่ะมันเหมาะสมที่แบบไหน มึงเหมาะสมแบบ90-10ปะล่ะ หรือมึงเหมาะสมแบบ50-50มันก็อยู่ได้อะไรเงี้ย มันต้องดูหลายคอนดิชันแต่ที่ผมจะแอพพลายใช้อะมันเป็นคำแนะนำของคุณป้าผู้หญิงที่ฮอลแลนด์ที่ผมเคยถาม เขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ชีวิตความสัมพันธ์แบบ60-60พี่บวง อืม ไม่ใช่60-40ไม่ใช่40-60ไม่ใช่70-3060-60ซึ่งในทางตัวเลขเนี่ย60-60มันไม่ถูกต้องพี่บวกมันบวกกันแล้วมันเกิน100 อืม แต่ความหมายมันคือ เราก็พยายามจะปกป้องดูแลตัวเอง ไม่ไปรบกวนเขาและไม่ให้เขามารบกวนชีวิตเรา แต่เราจะมีต่างคนต่างมีส่วน10ที่เราเพิ่มออกมา เพื่อที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอด ความสัมพันธ์แบบ50-50อ่ะมันไม่ใช่คนรักกันหรอกในมุมของคุณป้าเขานะ มันจะต้องมีให้กันแต่เราจะให้กันยังไงแบบที่เราไม่ทำลายกันเอง เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีอาชีพการงานตัวเอง คุณผู้ชายเป็นช่างเป็นวิศวกร คุณป้าเป็นคุณครูเขาก็มีหน้าที่การงานของเขาเขาให้กันแบบ60-60แล้วมันอยู่รอดยาวได้ในวิถีชีวิตรูปแบบของเขาแล้วมันเวิร์กเขาสามารถรักษาการสื่อสารกันมาได้ตลอด เพราะว่าไม่มีใครเซลฟ์เซนเตอร์ไม่มีใครที่พยายามจะเอาประโยชน์จากฝ่ายเดียวอยู่เสมอ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบ60-60อันเนี้ย อืม พอผมได้ยินมาแล้วผมก็เอากลับมาคิดว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ได้มีแบ็กกราวด์ภูมิฐานอะไรที่น่าเชื่อถือเลย แต่ความสัมพันธ์ของเขามันเป็นบทพิสูจน์ให้ผมว่า แนวคิดของเขามันเวิร์กเพราะว่าเวลาเขาพูดถึงแฟนเขาอะเขาพูดถึงด้วยความเคารพด้วยความภาคภูมิใจตลอดแม้แฟนเขาจะเสียไปแล้ว แล้วมันเป็นภาพหนึ่งที่มันเป็นโกสำหรับความสัมพันธ์ของผมพี่บวง อืม พี่บวงติอะไร ผมว่าแบบนี้จริงๆมันก็ดีนะ พี่บิ๊กพูดมาประโยคนึงมันก็เลยทำให้ผมคิดว่ามันจริง ความสัมพันธ์แบบ50-50มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคนรักกันน่ะ คือถ้าคุณจะใช้คำว่ารักใครสักคนน่ะ คุณควรจะต้องพยายามให้คนคนนั้นมากกว่าปกตินึกออกใช่ไหม 50-50มันเหมือนแบบมีเท่าไหร่แล้วจะแบ่งเท่าไหร่ มันเหมือนความสัมพันธ์ของหุ้นส่วนมากกว่า แต่พอมันเป็น60-60มันอาจจะไม่ make sense ในเชิงของตัวเลข แต่ว่ามัน make sense ในเชิงของการจะใช้คำว่ารักอ่ะเพราะว่า2คนรักกันคนนึงก็จะพยายามให้อีกคนนึงก็จะพยายามให้อีกคนอะไรแบบเนี้ยนะอันเนี้ยแม้มันอาจจะไม่ได้ใช้แอพพลายกับทุกคนได้หรอก หรือคุณอุ้มอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย อันนี้ผมไม่มีปัญหาเลย แต่ผมว่าแบบว่าคนบ้านๆแบบเราใช้ได้ไอ้เชี่ยแบบว่าเอาไปปรับใช้ได้ซะส่วนใหญ่ผมคิดว่ามันค่อนข้างมีเหตุมีผลในระดับหนึ่งแล้วเป็นมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยแชร์ผมเคยแชร์ยังผมไม่รู้ผมเคยเล่าไว้ยัง ไม่เคยได้ยินฮะ คุณป้าคนนี้สอน แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะในชีวิตจริงมันก็ทำได้ยากนะ มัน ในชีวิตจริงมันก็ทำได้ยากนะไม่งั้นมันก็คงมีคู่รักอายุเยอะๆแบบนี้เต็มไปหมดแล้ว ผมใช้คำว่ามันไม่ได้ทำได้ยากพี่บวง ถ้ามันขึ้นอยู่กับมึงคนเดียว แต่มันเกิดขึ้นได้ยาก ถ้ามันจะเกิดจาก2ฝั่งในเวลาเดียวกัน แล้วไปเรื่อยๆในระยะยาว มันเกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่ามันไม่ได้ทำยาก เพราะว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ100-0 90-10กูว่าไอ้เหี้ยความสัมพันธ์นั้นน่ะยากในมุมกูนะ การที่มึงให้60อ่ะหมายความว่ามึงให้เกินกว่าครึ่งหนึ่งเกินกว่าที่มึงควรได้รับ แต่มึงยังพยายาม protect ตัวเองดูแลตัวเองให้ได้ในตัวของมึงมันไม่ได้ยากในทาง practical แต่ว่ามันยากที่มันจะเกิดขึ้น2คนพร้อมกันแล้วระยะยาว อันเนี้ยยากมันอันนั้นก็คือเป็นโชคของการเลือกคู่ในระดับหนึ่งไอ้ความยากในการเลือกคู่เนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงไปเริ่มตัด
โอกาสในการหาคู่คนที่ดีๆ เพียงเพราะเขาหัวไม่สูงเท่ามึงอะโอกาสที่มึงจะเจอคนที่มึงจะคุยรู้เรื่องมันก็จะยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ไงที่บอกไอ้หมักไอ้สัตว์มึงเข้าใจกูไหม อืม อ่ะประมาณเนี้ย ก็จริงนะ ผมไม่รู้ว่าผมพูดผิดพูดถูกแค่ไหนผมติชมหรือว่าคอมเมนต์ได้ไม่มีปัญหานะ เรื่องนี้